พีระมิดคูฟูหรือมหาพีระมิดแห่งกีซ่าพีระมิดนี้มีความใหญ่โตมากที่สุดในกลุ่มของพีระมิดกีซ่าสูง 138.5 เมตรและฐานกว้าง 230.33 เมตรเชื่อว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟูแห่งราชวงศ์ที่ 4 เมื่อประมาณ 4,600 ปีก่อนและประมาณ 2,000 ปีหลังจากที่พีระมิดสร้างเสร็จเฮโรโดทัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้เดินทางไปที่อียิปต์และเขาได้ไปสัมภาษณ์นักบวชของชาวอียิปต์โบราณและได้ใจความว่าในการสร้างพีระมิดชาวไอยาคุปจะมีอุปกรณ์หรืออะไรสักอย่างที่ทำด้วยไม้ใช้สำหรับยกอิฐที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าเรากลับไม่พบหลักฐานใดๆที่อาจจะอ้างอิงถึงเครื่องมือชนิดนี้ได้และพีระมิดคูฟูนั้นชาวไอยาคุปจะสร้างเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลากเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่จะว่างจากงานเกษตรและใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง 20 ปีและมันได้ทำให้พวกเราได้เกิดความสงสัยว่าคนในสมัยนั้นที่ไม่น่าจะแทบมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายเขาสามารถก่อสร้างพีระมิดได้อย่างไรหลังจากที่พีระมิดได้สร้างเสร็จในช่วงแรกนั้นมหาพีระมิดแห่งกีซ่าได้มีลักษณะแตกต่างจากปัจจุบันไปอย่างมากมหาพีระมิดแห่งกีซ่ามีความสูง 146.6 เมตรแต่ว่าสาเหตุที่มหาพีระมิดนั้นได้มีสภาพอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้มันเกิดจากอิฐของมหาพีระมิดนั้นได้ถูกรื้อไปสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆในกรุงไคโรในศตวรรษที่ 14และอิฐที่ถูกรื้อไปส่วนใหญ่นั้นมันคือหินปูนคุณภาพสูงซึ่งเปรียบเสมือนผิวหนังของพีระมิดที่ใช้บดบังหินที่อยู่ภายในจากตอนแรกมหาพีระมิดสูง 146.6 เมตรซึ่งปัจจุบันนี้เหลือ 138.5 เมตรและเป็นสภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับอดีตมหาพีระมิดแห่งกีซ่านี้ใช้อิฐไปมากกว่า 2,300,000 ก้อนในการรังสรรค์ขึ้นมาและแต่ละก้อนหนัก 2.5 ตันซึ่งหมายความว่าพีระมิดคูฟูนี้น้ำหนักมวลรวมอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านตันและในสมัยก่อนผิวนอกของพีระมิดจะมีหินปูนทำให้พีระมิดนั้นเห็นเด่นชัดเมื่อกระทบกับแสงและไฮไลท์คือยอดสูงสุดของพีระมิดนั้นจะมีทองคำติดอยู่บนยอดและได้ถูกขโมยในเวลาต่อมาคาดว่าพีระมิดแห่งนี้กำลังอยู่ในช่วงวัยกลางคนและน่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกประมาณ 5,000 ปีและต่อให้เราใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับการสร้างมหาพีระมิดแห่งนี้ได้มีทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับวิธีการสร้างมหาพีระมิดหรือแม้กระทั่งผู้ทรงปัญญาจากนอกโลกเป็นผู้สร้างพีระมิดขึ้นมาแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นล่ะถ้าคนธรรมดา2 มือ 2 เท้าเป็นคนสร้างพีระมิดขึ้นมามันจะพอมีวิธีไหนบ้างที่คนในสมัยก่อนจะพอทำได้ก่อนอื่นเริ่มจากวัสดุในการสร้างพีระมิดก้อนหินที่ชาวไอยาคุปใช้ในการสร้างพีระมิดนั้นคาดว่าน่าจะส่งมาจากเหมืองที่อยู่ห่างจากจุดสร้างประมาณ10 กิโลเมตรและมันจะมีคนตอกหินเหล่านี้จนกลายเป็นอิฐคาดว่าเหมืองนี้จะต้องผลิตอิฐประมาณ 1,000 ก้อนต่อวันเพื่อใช้ในการสร้างพีระมิดเพื่อทันตามกำหนดการแต่ว่ามันก็ยังมีอิฐบางประเภทที่พิเศษกว่าอิฐที่ใช้ในการสร้างห้องบรรทมของฟาโรห์มันจะต้องใช้ระยะทางมากกว่า900 กิโลเมตรและเขาใช้วิธีใดในการขนย้ายอิฐประเภทนี้กันล่ะคาดว่าชาวอียิปต์โบราณนั้นน่าจะนำท่อนไม้มาวางไว้ข้างล่างและดึงอิฐไปเรื่อยๆเมื่อถึงไซต์ก่อสร้างปัญหาคือพื้นดินบริเวณนั้นมันคือทรายและถ้าดึงต่อไปเรื่อยๆท่อนไม้มันจะจมลงไปในทรายและวิธีแก้ปัญหาคือนำน้ำมาลดทรายให้เป็นทางจนกว่าทรายจะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ดึงอิฐผ่านต่อไปได้และเมื่อถึงที่ก่อสร้างแล้วพวกเขาจะนำหินเหล่านี้มาประกอบกันเป็นพีระมิดได้อย่างไรล่ะมันมีหลายทฤษฎีให้คุณได้เลือกสรรวิธีแรกผ
วกเขาจะสร้างทางลาดขึ้นไปเป็นชั้นๆตามความสูงของพีระมิดแต่ว่าทฤษฎีนี้มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าสุดท้ายทางลาดมันจะมีขนาดใหญ่กว่าพีระมิดและยาวเป็นกิโลซึ่งมันจะต้องใช้อิฐมากกว่าในการสร้างพีระมิดเสียอีกและวิธีต่อมาคือการสร้างทางลาดวนขึ้นไปเป็นเกลียวและใช้อิฐกลบทางลาดอีกทีแต่ว่าวิธีการนี้มันจะต้องใช้การคำนวณที่สูงและอาจจะทำให้ฐานของพีระมิดนั้นเปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิมและอีกทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้ชาวอายาคุปจะสร้างทางลาดแบบทฤษฎีแรกเพียง1 ใน 3ของพีระมิดเพื่อไม่ให้ทางลาดมีขนาดที่ยาวเกินไปและใช้วิธีการสร้างทางลาดหมุนวนขึ้นไปจากภายในของพีระมิดซึ่งวิธีการนี้จะไม่ทำให้พีระมิดเสียรูปทรงหรือว่าชาวอายาคุปเขาจะใช้น้ำในการสร้างพีระมิดโดยใช้ความรู้ของระบบแรงดันในการเคลื่อนย้ายอิฐที่มีน้ำหนักมากกว่า2 ตันให้เคลื่อนย้ายเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆและในตอนที่ทีมนักสำรวจได้เข้ามาสำรวจมหาพีระมิดแห่งนี้เขาได้พบกับท่อน้ำหรืออะไรบางอย่างที่พอจะสนับสนุนทฤษฎีนี้ได้ชาวอายาคุปอาจจะนำถุงหนังสัตว์มาใส่ลมและมัดไว้กับก้อนอิฐเพื่อทำให้ก้อนอิฐลอยน้ำและให้คนข้างบนพายก้อนอิฐไปเรื่อยๆและทฤษฎีสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดคือพีระมิดนั้นอาจถูกสร้างมาจากผู้ทรงปัญญาจากนอกโลกเพราะมันดูง่ายดีพวกเราไม่ต้องปวดหัวอะไรกับมันมากมายและไม่ได้ลำบากชนชั้นแรงงานด้วย